ดีครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากโค้ชช่อนะครับดร.พงษ์ปนช ภัสระก็ได้ให้เกียรติมาทำกิจกรรมนะครับกับบุคลากรของสภากาชาดไทยที่มาจากทั่วประเทศเลยนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์นะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Team Building นะครับสร้างสัมพันธภาพละลายพฤติกรรมแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ออกแบบโดยโค้ชช่อเองก็คือกิจกรรม Ferrari นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทำกิจกรรมสนุกสนานเลยสำหรับวันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย